รู้ทันความคิดชีวิตไม่มีทุกข์ความทุกข์ส่วนใหญ่ของมนุษย์เราไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอกเท่าไหร่นักแต่มักเกิดจากความคิดของเราเองความคิดนี่แหละที่พาเราไปในอดีตพาเราไปในอนาคตพาเราคิดซ้ำๆวนอยู่กับเรื่องเดิมๆจนกลายเป็นความทุกข์ไม่รู้จบลองสังเกตดูง่ายๆเวลาที่เราทุกข์จะพบว่าจิตเรามักคิดอะไรบางอย่างอยู่เสมอคิดโกรธคิดกลัวคิดกังวลคิดอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้จนในที่สุดเราก็หลงเชื่อความคิดนั้นเหมือนคนที่เข้าไปอยู่ในหนังแล้วลืมไปว่านั่นเป็นเพียงภาพบนจอเห็นธรรมชาติของความคิดจริงๆแล้วความคิดไม่ใช่ของไม่ดีเพราะความคิดเป็นธรรมชาติของจิตที่ยังมีชีวิตมันเกิดขึ้นเองดับไปเองเหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าแต่ปัญหาคือเราหลงไปยึดความคิดว่าเป็นของเราเมื่อมีความคิดดีเราก็อยากเก็บไว้เมื่อมีความคิดไม่ดีเราก็อยากไล่มันออกนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของความทุกข์เพราะเราไม่รู้เท่าทันว่าความคิดมันแค่เกิดมันไม่ได้สั่งให้เราเชื่อมันไม่ได้บังคับให้เราทุกข์แต่มันเป็นเราเองที่เลือกจะเข้าไปเป็นมันฝึกให้รู้ทันความคิดแล้วเราจะรู้ทันความคิดได้อย่างไรทางเดียวคือฝึกสติสติคือความรู้สึกตัวรู้ว่าตอนนี้จิตเรากำลังทำอะไรอยู่กับปัจจุบันขณะตรงนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้ไม่ลอยไปอดีตไม่เพลินไปอนาคตเริ่มฝึกได้ง่ายๆเช่นเวลานั่งอยู่เฉยๆก็รู้ว่ากำลังนั่งเอาความรู้สึกจับที่ก้นที่กำลังสัมผัสพื้นตึงๆอยู่หายใจก็รู้ว่ากำลังหายใจเดินก็รู้ว่ากำลังเดินหรือแม้แต่กำลังคิดก็รู้ว่ากำลังคิดเพียงแค่นี้เองสติจะเริ่มทำงานความรู้ตัวจะเริ่มเกิดขึ้นแล้วเราจะเห็นเลยว่าความคิดมันผุดขึ้นมาเองเหมือนคลื่นในทะเลที่ซัดมาแล้วก็หายไปแต่การฝึกสติต้องใช้เวลาในการฝึกต้องฝึกจริงๆฝึกให้เป็นนิสัยจนเกิดเป็นทักษะซึ่งเป็นความรู้ที่ไม่สามารถสอนกันได้โดยตรงเหมือนกับการหัดว่ายน้ำมันเป็นความรู้ที่เกิดจากการฝึกฝนเองจนชำนาญสติก็เหมือนกันต้องฝึกด้วยตัวเองเท่านั้นจึงจะเห็นผลและจะเห็นความคิดในที่สุดเห็นแล้วไม่ต้องเข้าไปเป็นเมื่อเห็นความคิดได้แล้วอย่าเพิ่งรีบไปแก้อย่าเพิ่งไปผลักมันให้เห็นเฉยๆเห็นโดยไม่เข้าไปเป็นเห็นโดยไม่ต้องตัดสินคิดดีก็รู้ว่าดีคิดไม่ดีก็รู้ว่าไม่ดีแต่ไม่ต้องเอาไม่ต้องปฏิเสธเพียงแค่รู้ก็แล้ววางเพราะเมื่อเรารู้ทันความคิดนั้นจะอ่อนกำลังลงเองมันยังเกิดอยู่แต่เราจะไม่หลงตามมันอีกต่อไปเหมือนคนดูหนังที่เริ่มรู้ว่านี่คือหนังจะมีฉากเศร้าฉากรักฉากโกรธเราก็เพียงแค่ดูรู้แต่ไม่อินฝึกให้บ่อยทำให้มากการรู้ทันความคิดไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ในวันสองวันแต่มันต้องอาศัยการฝึกอย่างต่อเนื่องพระพุทธเจ้าตรัสว่าสติเป็นทางแห่งความไม่ประมาทผู้มีสติย่อมเห็นทางออกจากทุกข์ดังนั้นยิ่งเราฝึกให้บ่อยยิ่งเรามีสติรู้สึกตัวในชีวิตประจำวันมากเท่าไหร่เราจะเริ่มเห็นว่าความคิดก็แค่ความคิดไม่ต้องห้ามไม่ต้องไล่เพียงแต่ไม่ต้องไปเป็นมันทำให้มากๆเข้าจิตจะชำนาญเหมือนคนที่ฝึกขี่จักรยานตอนแรกก็ล้มบ้างแต่พอทำบ่อยๆก็ทรงตัวได้เองสติเองก็เช่นกันต้องอาศัยการฝึกซ้ำจนกลายเป็นนิสัยผลของการรู้ทันความคิดเมื่อรู้ทันความคิดได้ใจจะเริ่มเบาสิ่งเดิมๆที่เคยทำให้เราทุกข์จะยังคงเกิดอยู่แต่ไม่มีอำนาจกับเราเหมือนก่อนจะมีความคิดขึ้นมาแต่เราไม่จมจะมีอารมณ์เกิดขึ้นแต่เราไม่หลงใจจะสงบมีช่องว่างมีอิสระนี่แหละคือชีวิตที่ไม่เป็นทุกข์เพราะเราไม่ได้ถูกความคิดพาไปอีกต่อไปเราเป็นผู้รู้ไม่ใช่ผู้หลงสรุปปิดท้ายจำไว้นะ
ความคิดไม่ใช่ศัตรู แต่ความไม่รู้ทันความคิดต่างหากที่เป็นต้นเหตุของทุกข์ฝึกให้รู้สึกตัวบ่อยๆ อยู่กับปัจจุบันขณะ เห็นความคิด เห็นอารมณ์ แล้ววาง แค่นี้เอง ทุกข์จะคลาย ใจจะเริ่มเบิกบาน เป็นอิสระจากสิ่งที่เคยรัดรึง เมื่อเรารู้ทันความคิดได้ ชีวิตนี้ก็ไม่ต้องเป็นทุกข์อีกต่อไป ขอให้ทุกท่านมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ รู้ทันความคิด แล้วพบกับความสงบในใจของตนเองทุกท่านครับ สาธุ